อ้าวอย่างนี้ได้ไงอ่ะแล้วบ้านร้านค้าไปไหนแล้วอ่ะหายไปแล้วเหรอวัดป่าหมูหมาอยู่บนกระติบวิ่งมาต้อนรับมานี่เร็วบอกกี้มานี่เร็วบอกกี้ลงไปสิไปนี้